สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างแขนเสื้อนะคะแขนจีบหัวแขนปลายแขนรูดคล้ายๆทรงฟักทองอะนะแขนสั้นนะแบบตามหน้าปกเลยเพื่อนๆสร้างแพทเทิร์นพื้นฐานของแขนขึ้นมาก่อนนะเพื่อนๆดูที่ EP 57นะคะกำหนดความยาวของแขนเท่าที่เราต้องการเลยนะคะเป็นเสื้อแขนสั้นจะยาวเหนือศอกนิดนึงนะคะตรงปลายแขนจะรูดเราวัดรอบปลายแขนเราไว้เลยนะคะว่าเราต้องการเท่าไหร่นี่ค่ะปลายแขนตรงใต้ท้องแขนจะไม่ได้ผ่าติดกระดุมนะคือเราวัดแบบพอดีใส่แบบสบายถอดเข้าถอดออกแบบสบายเลยฮะเรากำหนดไว้เลยแล้วเราก็จดตัวเลขเอาไว้เนาะจดตัวเลขเอาไว้ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็จดไว้ของก็อยู่ที่13นิ้วเป็นหลักนิ้วความยาวของแขนกำหนดเรียบร้อยนะคะตัดออกไปเลยนะคะสร้างเสร็จเรียบร้อยนะทำแขนหน้าและแขนหลังเอาไว้เลยนะคะตัวนี้ก็แต่งแล้วเรียบร้อยนะในส่วนของแขนตีเป็นเส้นตรงลงมาเลยนะคะในส่วนของข้างแขนนะตีเป็นเส้นตรงลงมาตีเป็นเส้นตรงนี้เป็นเส้นต้นแขนนะตีเอาไว้เป็นเส้นต้นแขนด้านหลังด้านหน้าเราทำสัญลักษณ์เอาไว้เส้นกลางแขนในส่วนของแขนตัวนี้ด้านบนเขาจะเป็นจีบข้างละ3จีบรวมกันคือ6จีบด้านหน้า3จีบด้านหลัง3จีบเราจะแยกจีบนะคะเรามาเริ่มทำจีบกันเลยนะคะกำหนดจีบตรงเส้นกลางแขนวัดออกจากเส้นกลางแขนออกมาในส่วนของด้านหลังนะคะ1 เซนครึ่งค่ะ1 เซนครึ่งติ๊กเอาไว้นะคะ1 เซนครึ่งติ๊กเอาไว้เป็นจีบที่1ของด้านหลังนะคะเป็นจีบที่1ของด้านหลังจีบห่างนะคะจีบห่างจากเส้นกลางแขนที่เราวัดออกมา1 เซนครึ่งแล้วถัดมา2 เซนครึ่งนะคะจีบที่2ห่างกัน2 เซนครึ่งค่ะจีบที่3ห่าง2 เซนครึ่งติ๊กเอาไว้เข้มๆนะคะแบบนี้นะนี่ค่ะจีบที่1จีบที่2และจีบที่3ด้านหน้าทำเหมือนกันวัดจากเส้นกลางแขนออกไป1 เซนครึ่งค่ะคือ1 เซนครึ่งตรงด้านหน้าเนี่ยเราจะตรงกลางแขนเราจะไม่มีจีบเนาะตรงเนี้ยเขาจะห่างอยู่ประมาณ3 เซนเพราะข้างละ1 เซนครึ่งถูกต้องไหมแต่จีบข้างๆอาจจะห่างอยู่ที่2 เซนครึ่งนะอันนี้ไม่งงนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่าทำไมไม่ทำเท่ากันนะคะคือช่องไฟตรงกลางตรงเนี้ยแต่ถ้าเราทำแบบ2 เซนครึ่งมันแลดูเหมือนน้อยไปนะอันนี้ไม่มีตัวเลขบังคับนะไม่มีตัวเลขบังคับนะอันนี้เราใช้ดุลพินิจและสายตาของเรานะต่อมาในส่วนของด้านหน้าจีบที่2ห่าง2 เซนครึ่งค่ะนะคะทำเหมือนกันกับด้านหลังเลยทำเหมือนกันจีบที่3ก็ห่าง2 เซนครึ่งเช่นกันติ๊กเอาไว้เข้มๆแบบนี้นะคะต่อมาในส่วนของการแยกจีบนะเราจะตีจีบลงมาหาเส้นต้นแขนเลยขีดไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะขีดไว้ก่อนนะขีดไว้ก่อนหาเส้นต้นแขนนะคะจีบที่2ก็เช่นกันขีดเอียงแบบนี้นะคะนี่ค่ะด้านหน้าทำเหมือนกันนี่ค่ะนี่ค่ะขีดมาหาตรงจุดเส้นต้นแขนนะเพื่อนๆไม่งงเนาะเพื่อนๆไม่งงนะต่อมาในส่วนของด้านล่างที่เราจะแยกรูดสังเกตได้ว่าตรงปลายแขนนะเขาจะกระทุ้งตรงบริเวณนี้เหนือเส้นปลายแขนจะกระทุ้งตรงบริเวณนี้ฉะนั้นเราจะไม่แยกให้สุดถึงเส้นปลายแขนจะวัดจากขอโทษค่ะเราจะไม่แยกให้สุดถึงเส้นต้นแขนเหมือนจีบด้านบนจะวัดจากเส้นต้นแขนลงมานะคะจะวัดจากเส้นต้นแขนลงมา2 เซนนะคะประมาณ2 เซนจากจุดนี้มา2 เซนค่ะขีดเส้นนะคะขีดเส้นเลยตรงนี้เป็นเส้นต้นแขนนะนี่ค่ะประมาณ2 เซนนี่ค่ะนะนี่เลยทีนี้เราจะแยกในส่วนของด้านล่างก็ใช้กะจากจุดนี้คือจุดเส้นกลางแขนถูกไหมเราก็ใช้กะ3 ช่องประมาณนี้ค่ะอันนี้ใช้กะนะไม่มีตัวเลขตายตัวนะคะแบ่งเป็น3 ช่องกะเอานี่ค่ะนี่เลยเราจะตัดแยกในส่วนของด้านล่าง1 2 3 4 5 ช่องเราจะแยกจุดนี้ต้นแขนเราจะแยกด้านบนเนาะเราจะแยกด้านบนมาเริ่มกันเลยตรงส่วนของช่องแขนตรงนี้เราไม่ต้องการให้เขาบานออกเดี๋ยวขีดเส้นลักษณะนี้นั่นเพื่อนถ้าไม่ทันแคปหน้าจอเอาไว้นะคะตรงนี้เส้นต้นแขนจีบด้านบนขีดเดียวหาเส้นต้นแขนนะคะจีบด้านบนขีดเดียวหาเส้นต้นแขนทีนี้ในส่วนของด้านล่างปลายแขนที่เราจะแยกนะคะ
เราจะวัดจากเส้นต้นแขนลงมา2 เซนแล้วขีดตัดแล้วขีดเส้นหาเส้นนี้เราจะแยกมาถึงจุดนี้ก้อยไปต่อนะไปต่อนะคะขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะนี่ค่ะตรงส่วนของกลางแขนนะเดี๋ยวตรงนี้จะให้ดูทีละขั้นตอนนะคะตรงนี้ในส่วนของปลายแขนนะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะอันนี้ก่อนว่าเราจะแยกลักษณะไหนนะมันเป็นเทคนิคของช่างนะคะเรามาเล่าสู่กันฟังเราจะได้รูปทรงแขนที่มันกระทุ้งตรงเลยปลายแขนขึ้นมานิดนึงเนี่ยอันนี้ในส่วนของปลายแขนนะคะเนี่ยเราจะตัดตามช่องที่เราขีดเลยค่ะเพื่อที่เราจะแยกนะคะเพื่อที่เราจะแยกตรงนี้แยกมากแยกน้อยขึ้นอยู่กับลายผ้าของเรานะคะขึ้นอยู่กับลายผ้าของเราแต่ถ้าเราเป็นผ้าพื้นเราก็สามารถแยกเพื่อที่จะให้เขารูดเยอะได้นะคะตรงจุดนี้นะนี่ค่ะนี่เลยอันนี้ในส่วนของปลายแขนนะเดี๋ยวก็จะบอกว่าแยกกี่เซนนะคะแต่ละช่องนะเราจะบอกว่าแยกกี่เซนนี่ค่ะทีนี้ในส่วนของจีบด้านบนเราจะตัดแยกแบบไหนนี่ก็ขออนุญาตหมุนนะเพราะก็ไม่ถนัดนะก็ขออนุญาตหมุนนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้ในส่วนของปลายแขนนะนี่เลยเส้นแขนนะคะตัดเส้นกลางแขนหาเส้นต้นแขนปุ๊บนะคะนี่เลยนี่ค่ะจีบที่1ของด้านหน้าจีบที่2นะคะจีบที่2จีบที่3นะคะนี่เลยของด้านหน้านะจีบที่1ของด้านหลังค่ะตัดเหมือนด้านหน้าเลยนะคะด้านหลังทำเหมือนกันกับด้านหน้าค่ะในการตัดนะนี่ค่ะตัดหาเส้นต้นแขนนะคะตรงนี้ทำใจเย็นนิดนึงนะคะเพื่อนค่ะไม่ต้องไปใจร้อนนะเพราะว่าเราต้องการแยกที่ว่าให้ทรงแขนเขาออกมาสวยหน่อยตัวแรกอาจจะช้านะตัวถัดไปนะเพื่อนๆจะว่องไวเลยล่ะค่ะเพราะว่าเราชินแล้วเราแบบเหมือนกับเราเคยแยกมามันจะง่ายให้รูปทรงแขนเป็นลักษณะนี้นะคะให้ตัดเป็นรูปทรงลักษณะนี้นะคะตรงนี้จะเหลือประมาณ2 เซนอันนี้ไม่ใช่ตัวเลขบังคับนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ใช่ตัวเลขบังคับนะมันเป็นดุลพินิจของช่างว่ารูปทรงแขนเสื้อลักษณะนี้จะต้องแยกแบบไหนคือมันความรู้สึกเหมือนกับแบบเราใช้ประสบการณ์ในการอ่านงานนะในการอ่านงานนี่ค่ะทีนี้ในส่วนของปลายแขนเราจะแยกรูปทรงลักษณะนี้เพื่อนๆสังเกตไหมนี่ค่ะอันนี้คือเส้นต้นแขนเนาะทีนี้หัวแขนที่เราจะแยกด้านบนนะคะตรงด้านบนของจีบตรงกลางแขนที่เราแบ่งข้างละ1 เซนครึ่งถูกต้องไหม1 เซนครึ่งตรงกลางแขนหัวแขนเขาจะไม่มีจีบเราจะชนกันแบบนี้ทีนี้ในแต่ละช่องจีบของเราที่เราจะแยกจีบนะนี่ค่ะแต่ละช่อง1 2 3ข้างละ3จีบ1 2 3ข้างละ3จีบช่องแต่ละช่องนี้เราจะแยกช่องละ3 เซนถามว่าเป็นตัวเลขบังคับไม่ใช่ตัวเลขบังคับค่ะเพราะว่าตามที่ดูแล้วในหน้าปกจีบเขาจะไม่ได้ใหญ่อะไรเยอะมากมายนะจะแยกอยู่ที่3 เซนแต่ละช่องละ3 เซนคือส่วนของด้านบนหัวแขนนะคะทีนี้ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะถ้าไม่ทันแคปหน้าจอเอาไว้นะคะตรงแขนช่องด้านบนแยกช่องละ3 เซนในส่วนของด้านล่างนะคะการที่เราจะแยกเราจะดูรูปทรงของลายผ้าของเราด้วยถ้าเราแยกออกไปเยอะลายผ้าเราจะวางไม่ค่อยสวยเนาะแต่ลักษณะนี้ตามที่ลูกก้อยมองเนี่ยก็จะแยกอยู่ที่ช่องละ4 เซนส่วนของด้านล่างนะคะจะแยกช่องละ4 เซน1 2 3 4 5ตรงนี้แยก4 เซนนะคะตรงกลางแขนตรงนี้ก็จะปล่อยห่างนะสังเกตได้ว่าจากจุดนี้เราจะให้เท้าทางออกไปถูกต้องไหมคะตรงปลายแขนด้านบนตรงนี้2 เซนนะคะตรงเฉพาะกลางแขนนะคะ2 เซนส่วนด้านล่างตรงนี้4 เซนช่องนี้ก็4 เซนนะคะช่องนี้ก็4 เซนนะดึงเขาออกไปช่องนี้ก็4 เซนนะคะช่องละ4 เซนตรงนี้2 เซนนะคะ
ไม่งงนะทีนี้ก็จะใช้กระดาษรองเพื่อนๆไม่ทันแคปไว้นะคะแคปไว้ก่อนนะถ้าไม่ทันนะทีนี้ก็จะใช้กระดาษมารองในการแยกจีบเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงไม่ทันแคปไว้เลยค่ะก็ขออนุญาตใช้หนังสือพิมพ์นะคะเดี๋ยวขีดเส้นนำไว้ก่อนเนาะจะได้เห็นเป็นเส้นต่างว่าใช้กระดาษหนังสือพิมพ์จะได้แลเห็นเป็นเส้นต่างขีดเส้นนำก็คือขีดเส้นตามเส้นตรงขึ้นไปแล้วขีดเป็นกากบาทไม้กางเขนนะคะเดี๋ยวก้อยขออนุญาตนี่ค่ะก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะนี่เลยเห็นเส้นนำที่ก้อยขีดไหมคะจุดนี้ขีดเป็นเส้นกากบาทไม้กางเขนค่ะขีดเส้นกลางเอาไว้ขีดเอาไว้นะคะทีนี้เราจะมาติดตรงเส้นแขนตรงนี้ยึดไว้ก่อนนะคะตรงจุดนี้เส้นกลางให้เข้าตรงเราจะต้องมีเส้นนำนะคะแขนจะได้ไม่บิดไม่เบี้ยวนะตรงนี้เรามีเส้นนำติดตรงเส้นกลางตรงนี้เอาไว้ก่อนให้เข้าแน่นก่อนนะคะให้เข้าแน่นก่อนเพื่อนๆท่านไหนสนใจแพทเทิร์นนะคะจะนำไปตัดใส่เองหรือจะนำไปตัดขายอะไรก็แล้วแต่นะสั่งก้อยได้นะคะเพราะว่าก้อยทำอยู่เนาะโทรมาได้เลยนะคะตามเบอร์โทร0658796146นะคะตามเบอร์โทรเลยโทรหาก้อยได้นะคะนี่เลยติดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทีนี้เราจะมาคำนวณในส่วนของจีบด้านบนนะเราจะมาคำนวณของจีบด้านบนก้อยขออนุญาตตัดก่อนนะนี่เลยเราจะมาคำนวณในจีบของด้านบนที่ว่าตรงนี้เป็นเส้นกลางเนาะขีดนำเอาไว้ตรงนี้เป็นเส้นกลางนี่ค่ะเส้นกลางแขนดึงขึ้นไปเราจะแยกช่องละ3 เซนนะคะเอาไว้ก่อนเลยแยกช่องละ3 เซนช่องละ3 เซน339ก็คือ9 เซนจากจุดนี้9 เซนแล้วก็หักไปเลยนะคะเดี๋ยวก็จะคำนวณให้เพื่อนๆดูนะเอาวิธีง่ายๆ1 2 3เราจะแยกช่องละ3 เซนถูกไหมคะ3คูณ3จีบ339ฉะนั้นจากเส้นกลางวัดออกมาเลย9 เซนเอาวิธีง่ายๆเลยนะ9 เซนวัด9 เซนถึงไหนติ๊กเลยนี่เลย9 เซนถึงนี่9 เซนข้างนี้ก็9 เซนก็คือ18 เซนขีดเส้นไว้ก่อนเลยนะคะขีดเส้นเข้มๆไว้ก่อนมองเห็นไหมคะนี่เลยนะนี่เลยเอาแบบนี้เลยนะง่ายๆอันนี้อีกวิธีหนึ่งจากจุดนี้มา9 เซนก็เท่ากับ3 จีบละ3คูณ3คือ9 เซนจากจุดนี้มา9 เซนจากจุดนี้มา9 เซนทีนี้เราใช้เส้นกลางตรงจุดนี้วางเลยตรงเส้นที่เราขีดเส้นกากบาทตรงนี้เอาไว้นี่ค่ะ9 เซนถูกต้องไหมเราก็เฉลี่ยเลยเราก็เฉลี่ยออกไปจีบละ3 เซน3 เซนทีนี้วิธีนี้ง่ายไหมคะง่ายนะวิธีนี้ง่ายนะนี่เลยนี่ค่ะ3 เซนถึงไหนเราวางเลยค่ะเราจะได้ช่องเท่ากันนี่ค่ะมองเห็นไหมคะตกเฟรมหรือเปล่าไม่รู้มองไม่เห็นเดี๋ยวเสียเวลาเพื่อนๆดูมองเห็นกันอยู่เนาะเดี๋ยวค่อยดูกล้องก่อนนี่ค่ะแล้วก็แยกเลย3 ช่อง3 เซนนี่ค่ะดึงเข้าไปเลยนี่ค่ะ3 เซนนี่เลยนี่ค่ะปักไว้ให้แน่นเดี๋ยวค่อยตามด้วยสกอตเทปนะนี่ค่ะนี่เลยตรงข้างแขนอย่าให้เขาขาดออกจากกันนะคะสังเกตไหมเขาไม่ได้ขาดหลุดออกจากกันนะคะอันนี้เป็นวิธีคำนวณง่ายๆการแยกจีบนะคะเราแยกช่องละ3 จีบทั้งหมดมี3 จีบก็นำจำนวนใหญ่ของจีบไปคูณจำนวนของจีบเลยนะคะ3คูณ3ก็ได้9 เซนก็วัดออกไป9 เซนนี่แหละแล้วก็ดึงออกไปแล้วก็ได้แหละนี่ค่ะยกขึ้นมาเลยนะคะต่อมาในส่วนของด้านหลังนะด้านหน้าได้แล้วนี่ค่ะทำเหมือนกันนะคะทำเหมือนกัน
นี่ค่ะตรงกลางแขนนะคะกลางหัวแขนตรงนี้จีบชนกันนะคะนี่เลยจีบชนกันวัดมา3 เซนจำนวนใหญ่ของจีบนะจำนวนกว้างของจีบ3 เซนตรงนี้ก็3 เซนเช่นกันนี่ค่ะวิธีนี้ง่ายนะคะนี่เลยตรงข้างแขนอย่าให้เขาขาดออกจากกันนะคะตรงจุดนี้นะนี่เลยจริงๆแล้วไม่ต้องติดสกอตเทปก็ได้ใช้ขีดเอาเลยก็ได้แต่ว่าก้อยกลัวเพื่อนๆมือใหม่จะมองไม่เห็นรูปร่างของทรงของเริ่มแรกของแพทเทิร์นนะคะถ้าก้อยทำเองทำตัดลูกค้าก็จะไม่ติดสกอตเทปนะมันเปลืองแต่นี่อยากให้เพื่อนๆมองเห็นว่ารูปร่างของแพทเทิร์นที่เราร่างขึ้นมาตอนแรกเนี่ยเขาเป็นรูปทรงลักษณะไหนนะนี่ค่ะลูกแม่โอเคเราติดด้านบนเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาทำในส่วนของด้านล่างนะคะขออนุญาตนะนี่ค่ะนี่ค่ะเราติดแน่นแล้วตรงนี้เราติดยึดเอาไว้แล้วก็ไม่ไปไหนในส่วนของตรงจุดนี้นะคะจากจุดนี้มา2 เซนนะนี่ค่ะตรงจุดนี้ให้เขาห่างประมาณ2 เซนใช้ดุลพินิจของเรานะคะ2 เซน3 เซนแล้วแต่เรานะเราอยากรูดเยอะเราก็ว่ากันไปนะคะประมาณนี้นี่ค่ะช่องละ4 เซนนะคะในส่วนของด้านล่างนะนี่ค่ะเฉลี่ยออกไปเลยเอาง่ายๆก็จากจุดนี้นะคะทำเหมือนด้านบนเราจะแยกช่องละ4 เซนถูกต้องไหมคะช่องนี้4 เซน1 2 3 4 คูณ 3เป็นเท่าไหร่คะ4 3 12แล้วก็วัดจากจุดนี้มา12 เซนเลยนะคะ12 เซนมันจะได้เท่าๆกันนี่ค่ะเราต้องการจะให้เขาช่องไฟตรงจุดด้านล่างให้เท่ากันนะคะ4 เซนนะในส่วนของด้านล่างนี่ค่ะนี่เลยตรงนี้ก็จะห่างประมาณ2 เซนนะ2 เซน3 เซนแล้วแต่ได้หมดนะไม่ต้องตรงนี้ไม่ใช่ตัวเลขบังคับนะก้อยแค่อธิบายให้เพื่อนๆดูคร่าวๆเพื่อนๆจะแยกกี่เซนมันไม่ใช่ตัวเลขบังคับนะมันขึ้นอยู่กับความพอใจของเราอันนี้พอดีสวยอยู่ที่3 เซน4 เซนนะคะในส่วนของปลายแขนที่เราจะรูดนะเราแยกเยอะก็เปลืองผ้าเรามีผ้าเยอะเราก็รูดเยอะเอาพอดีสวยก็3 เซนหรือ4 เซนนะคะในส่วนของปลายแขนนะยิ่งเป็นผ้าไทยผ้าไหมแล้วเปลืองผ้านะคะแยกเยอะๆอันนี้ก็แยกพอดีเพราะว่าลูกค้าไปทำงานขายประหยัดผ้าให้ลูกค้าด้วยนะคะพอเราติดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของเส้นข้างแขนอะไรก็แล้วแต่ที่เข้าหักเข้างอเส้นเข้าไม่สวยนะตรงนี้เราแต่งเลยนะคะเห็นตรงจุดนี้ไหมนี่ค่ะอันนี้เป็นรักแร้นะขีดเลยค่ะเราโค้งนะคะอย่าให้เขาหักเพราะว่าเขาเป็นมุมเหลี่ยมไงนี่ไงเราไม่เอาตรงนี้เราแต่งทุกครั้งที่มีการแยกสัดส่วนนะคะเราจะต้องแต่งขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะเราจะต้องแต่งให้เขาเป็นเส้นโค้งไม่เอาเส้นเหลี่ยมเนาะทีนี้พอเราแต่งเสร็จในส่วนของเส้นแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของด้านข้างนะก็ขออนุญาตหมุนนะปลายแขนตรงนี้เราจะต้องเก็บขึ้น1 เซนครึ่งนะคะจากจุดนี้เก็บเข้ามา1 เซนครึ่งด้านหลังก็เช่นกันนะคะตรงนี้เส้นกลางเราแต่งโค้งเส้นใหม่นะคะเราจะต้องโค้งนะเพราะเวลาเราไปรูดตรงท้องแขนเขาจะได้ไม่ต้องจิ้มแบบนี้เวลาเรากุ้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะตรงข้างแขนตรงท้องแขนเราจะต้องเก็บขึ้นฮะขีดเรียวหาเส้นปลายตรงกลางแขนเราเนี่ยขีดโค้งเลยนะคะเพื่อนขานี่ค่ะแต่งเส้นใหม่นะประมาณนี้นะคะคร่าวๆนี่ค่ะเอาประมาณนี้เลยนะนี่ค่ะเราจะต้องแต่งเส้นนะคะไม่แต่งเดี๋ยวเวลาเราไปกุ้นเสร็จแล้วต่อใต้ท้องแขนนะเขาจะจิ้มแบบนี้นะเพื่อนๆสังเกตไหมเวลาเรากุ้นปลายแขนนะถ้าเราไม่เก็บท้องแขนมันจะจิ้มแบบนี้เนาะ
ออนุญาตนะเสร็จแล้วเรียบร้อยตรงส่วนของปลายแขนเราแต่งเสร็จตัดออกไปเลยนะคะตัดออกไปเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของด้านบนนะคะจะพาเพื่อนๆแต่งจีบนะคะนี่ค่ะในส่วนของด้านบนนะคะจีบจะลึกอยู่ที่4 เซนก็จะวัดลงมาอยู่ที่4 เซนนะคะตรงนี้เราแบ่งครึ่งของกลางจีบเนี่ยตรงจุดนี้เราแบ่งครึ่งเลยนะคะวัดลงมา4 เซนนะคะเพื่อนๆค่ะวัดลงมา4 เซนก็คือกึ่งกลางนะวัดลงมา4 เซนก็คือกึ่งกลาง3 จีบทำเหมือนกันหมดทุกจีบนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังทำเหมือนกันค่ะนี่เลยในส่วนของด้านบนนะคะตอนที่เราแยกตรงเนี้ยเกาเส้นให้สวยนะเกาเส้นให้สวยจีบที่นี่ค่ะขีดแบบนี้นะคะจีบก็จะน้อยๆไม่เยอะนะเพราะว่าจีบละ3 เซนเวลาเย็บจีบนะคะเราเย็บจีบเข้าไปแต่ไม่ต้องรีดนะหรือเราจะจับเป็นจีบสดก็ได้ไม่ต้องไปรีดเตารีดทำจีบนะคะแขนเสื้อแบบนี้ไม่นิยมรีดจีบตายนะคะในส่วนของแขนนะเย็บไว้ก่อนเย็บห่างไว้ก่อนเวลาเราเข้าแขนเสร็จแล้วเรียบร้อยเราดึงได้ออกไปเลยนะคะในส่วนของจีบไม่ต้องไปใช้เตารีดทับจีบตรงแขนนะคะไม่นิยมนะคะพอแต่งจีบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวนะเราจะดูว่าจีบที่เราทำนะเขาออกมารูปทรงลักษณะไหนนะเดี๋ยวก็ขออนุญาตตัดกระดาษก่อนนะคะกดติดตามช่องไว้นะคะเพราะว่าก้อยลงการสร้างแพทเทิร์นเพื่อนๆดูทุกวันตามหน้างานที่ก้อยทำก้อยจำไม่ได้ด้วยว่าทำแบบไหนลงไปบ้างเพื่อนๆต้องเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปเลือกดูได้เลยนะคะเป็นช่องสาธารณะนะคะช่องแบ่งปันนะคะเช็คจีบอันนี้จีบตรงกลางนะคะพับเลยพับทีละจีบแบบนี้นะนี่ค่ะด้านในจะปัดหากันค่ะนี่เลยเอาด้านนี้ด้วยพับนะคะด้านนี้ด้วยนี่ค่ะเอาทีละข้างจับก่อนนะคะเพื่อนๆทำตามได้เลยนะคะเนี่ยทรงเสื้อแขนเนี่ยสวยนะงานจะสอนแล้วค่ะเวลาเราแยกแพทเทิร์นเราแยกกี่เซนจำนวนแค่นี้แล้วเวลาเราไปตัดนะเวลาเราเห็นรูปทรงของแขนเราจะรู้ตัวนี้ก้อยขึ้นตัวอย่างมาแล้วนะคะทรงสวยก้อยเลยอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะจำนวนเท่านี้จีบนะจำนวนเท่านี้เซนที่ก้อยบอกไปกำลังพอดีก็เลยอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะอันนี้จีบในส่วนของด้านหน้านะคะจับแบบนี้นะไม่นิยมรีดจีบนะคะเพื่อนๆขาไม่นิยมรีดจีบตายนะในส่วนของจีบแขนนะเพื่อนๆบางท่านเย็บเสร็จไปรีดเหมือนจีบกระโปรงเลยอย่างนั้นมันไม่สวยจีบปล่อยภาษาช่างเขาจะเรียกจีบสดนะเนาะการแยกจีบของแขนเสื้อมันจะมีแบบหลายรูปแบบนะแล้วแต่ช่างเขาจะดัดแปลงแล้วก็ดุลพินิจของช่างนะคะมันขึ้นอยู่กับสายตาแล้วก็มือที่เราจะวาดไปนะเพื่อนค่ะทุกอย่างดัดแปลงได้นี่ค่ะพอเราแยกเราจะได้จีบลักษณะนี้จีบไม่ได้เยอะนะคะในส่วนของจีบที่เราแยก3 เซนนะคะข้างละ3 จีบรวมเสร็จแล้วก็คือ6 จีบนะคะไม่ได้ใหญ่มากนะคะในส่วนของจีบนะกำลังงามนี่ค่ะแล้วก็ตัดออกไปเลยพอเราเช็คเสร็จแล้วเราก็ตัดเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ยตัดเราจะได้รู้ในส่วนของจีบด้านบนเราแยกเสร็จแล้วในส่วนของชายด้านล่างของปลายแขนเราจะรูดให้ได้เท่ากับรอบปลายแขนที่เราวัดไว้ตอนแรกนะคะ1 จุดนี้สังเกตได้ไหมคะตรงแขนนี่นะอันนี้เสร็จแล้วนะในส่วนของด้านบนนะเดี๋ยวมาคุยเรื่องปลายแขนสังเกตนะคะตรงปลายแขนเขาจะกระทุ้งหน่อยหนึ่งที่เราต้องการให้เขาทุ้งเราถึงตัดแยกตรงนี้ไงคะทำไมไม่แยกถึงด้านบนถ้าเราแยกถึงด้านบนเขาก็จะกระทุ้งพองมาจากด้านบนเลยแล้วเราจะต้องการแยกจากต้นแขนลงมาใต้เส้นต้นแขนลงมาเพื่อที่จะให้เขาพองห้อยลงมาตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆสังเกตไหมเนี่ยเวลาเรานะนี่ค่ะรูดให้ได้เท่ากับแขนของเรานี่ค่ะนี่คือในการ
แยกเทคนิคในการแยกแขนเสื้อของช่างนะคะเขาจะเป็นลูกน้อยๆตรงปลายแขนตรงนี้หน่อยหนึ่งเราก็รูดปลายแขนให้ได้เท่ากับจำนวนรอบแขนที่เราวัดเอาไว้นะคะรูดเสร็จแล้วก็ไปกุ้นเลยปลายแขนกุ้นเล็กๆนะคะแล้วก็นำแขนไปเข้ากับตัวเสื้อของเราเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีสร้างแขนเสื้อจีบหัวแขนปลายแขนรูดกระทุ้งน้อยๆนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะก้อยลงให้ดูทุกวันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ